นะคะทำให้รู้สึกว่าปีนี้ปีใหม่ของประชาชนมีความสุขจะนำโชคลาภมาให้เราทุกคนค่ะเพราะว่าชาวจีนมีประเพณีที่จะต้องกินปลานะคะในช่วงปีใหม่เพราะว่าปลามีความหมายดีๆที่ว่าจะมีความเหลือเฟือและอุดมสมบูรณ์ค่ะก็เลยที่นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็โชคดีแล้วก็我也不知道大姐误了啥，就是说的啥，反正明天看我直播吧，我给你翻译，来吧。